สวัสดีครับผมนายสิริโชคธิวทิพย์นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ครับมาจากโรงเรียนรามราชพิทยาคมครับนะครับผมนายกรกวีนนทพงศ์นะครับมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับจากโรงเรียนรามราชพิทยาคมนะครับที่นครพนมนะครับเรารู้สึกไงบ้างครับที่เข้าร่วมกิจกรรมไซแคมป์ครับก็รู้สึกนะครับสนุกสนานนะครับได้ความรู้นะครับเมื่อเช้าก็ได้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็ช่วงบ่ายก็เป็นการเพาะเนื้อเยื่อนะครับสำหรับคุณอาจารย์ที่นี่ก็น่ารักมากเลยนะครับให้ความรู้ผมมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับการเรียนคณิตแล้วก็พี่ๆนักศึกษาที่นี่ก็น่ารักครับ
ครับ เดี๋ยวเลย พวกเราจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาสแกมไหม ก็อยากให้มาลองดูนะครับว่าที่นี่นะครับ สนุกครับมาก็ดีจริงครับได้ความรู้ด้วยครับครับ